เคยกันเลยนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนี่เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติที่ไหนเขาก็รู้กันว่าเป็นเรื่องธรรมดามากยกเว้นในคริสตจักรวันนี้คริสตจักรไม่รู้ตกลงใครเป็นโค้ชทุกคนจะเป็นโค้ชหมดเลยคนนี้ทำนี้คนนี้ทำนี้ตัวไม่มีคนเล่นเลยมีแต่คนชี้นิ้วหมดเลยแล้วตกลงใครเล่นหรือเปล่าอาจารย์ไปเล่นเองแล้วเราสาบานเจ้าหน้าที่เป็นผู้เล่นวิ่งนี่บอกเอาวิ่งดิวิ่งโอ้โหแล้วสุดสาบานเขาตายทีละคนอยู่แล้วไปไม่รอดเพราะว่าตกลงว่าสาบานคุณจะทำหน้าที่อย่างหนึ่งไปให้กระทำอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยนะพี่น้องจำไหมในหนังสือเอเฟซัสบทที่4ข้อ11 12บอกว่าเนี่ยพระเจ้าของประธานของคริสตจักรบางคนเป็นอัครทูตบางคนเป็นผู้เผยพระชนะบางคนเป็นอาจารย์บางคนเป็นศีบาลนะบางคนเป็นเหล่านี้ใช่ไหมฮะนั่นผู้ประกาศแล้วสังเกตว่าเหล่านี้ไม่รู้ว่าให้มาเพื่อทำไมฮะเตรียมธรรมิกชนให้พร้อมที่จะรับใช้ใครเป็นคนรับใช้สมาชิกรับใช้ผมบอกให้โบสถ์ตลอดเวลาว่าผมไม่ใช่เป็นลูกจ้างของพวกคุณอย่ามาจ้างผมเงินที่คุณจ้างผมไม่พอผมค่าตัวแพงแต่คุณคิดจะจ้างผมนะผมไม่ทำข้างนอกผมได้เยอะแล้วนะจากแบ็กกราวด์ผมจากความสามารถผมมีอยู่พวกคุณมาจ้างผมไม่ได้หรอกนะฮะผมบอกว่าผมอยู่ที่นี่เพราะพระเจ้าเรียกผมมาเตรียมให้คุณรับใช้พระเจ้าผมเป็นเทรนเนอร์หน้าที่ผมคือเทรนเพื่อคุณรับใช้เป็นทุกคนแล้วถ้าเกิดคุณคิดจะอยู่ในโบสถ์ที่ผมอยู่คุณต้องพร้อมที่จะรู้ตัวว่าเราอยู่เพื่อรับใช้ผมไม่ได้มานั่งคอยวิ่งไปตามเยี่ยมคุณวันนี้ป่วยโอ้ยอธิษฐานเพื่อวันนี้ลูกไปสบายพาเข้าโรงพยาบาลโอเคเราจะดูแลคุณแน่นอนเราทำนะแต่ว่าเราไม่ได้อยู่เพื่อทำอันนี้เราพาลูกคุณเข้าโรงพยาบาลเพื่อจะบอกว่าเรารักคุณและคุณไปทำอะไรอย่างนี้กับคนอื่นด้วยเราจะไปหนุนใจคุณเมื่อคุณป่วยวางมือบนคนเจ็บคนป่วยแล้วตอนนั้นเราเชิญคุณให้วางมือบนคนอื่นด้วยไม่อาจารย์คนนี้เป็นพยานไม่เป็นช่วยเป็นพยานผมจะไปเป็นพยานด้วยแต่พอเราเป็นพยานเสร็จผมจะแนะนำคุณว่าคุณเป็นพยานยังไงเพื่อคราวหลังคุณจะเป็นพยานนำเขามารู้จักกับพระเจ้าด้วยเห็นไหมพี่น้องนั่นคืองานของผู้รับใช้พระเจ้าเพราะฉะนั้นผู้รับใช้พระเจ้ามีหน้าที่ในการเตรียมคนแต่เราเตรียมไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่มีข้อนี้คือไม่มีใจเชื่อฟังแล้ววันนี้พี่น้องครับเป็นสนุนใจพี่น้องเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะเอาทัศนคติแบบไหนเราจะเอาตามใจตัวเองก็ได้หรือจะเอาตามพระคัมภีร์ผมจะบอกกับพี่น้องที่บอกตลอดเวลาว่าคุณจะอยู่ตามใจก็ได้หรือคุณจะอยู่ตามพระคัมภีร์คุณต้องเลือกเอาตามใจก็ได้ตามพระคัมภีร์ดีที่สุดในความคิดของผมแล้วผมก็เลยบอกพี่น้องว่าผมขอเลือกอยู่ตามพระคัมภีร์ใจผมอาจจะอยากทำอีกอย่างใจผมอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับบางเรื่องบางอย่างเราก็ตามแต่ผมขอเลือกตามพระคัมภีร์ผมขอวางตัวเองลงผมขอวางความคิดตัวเองลงแล้วผมขอเลือกเดินตามพระคำพระเจ้านั่นคือหลักฐานนั่นคือบรรทัดฐานในการใช้ชีวิตของผมนะเพราะฉะนั้นจุดคือว่าหนึ่งเราต้องมีการอะไรพี่น้องมีการเชื่อฟังผู้นำแต่ทำไมต้องเชื่อฟังผู้นำพี่น้องเราสังเกตนะฮะเพราะว่าไม่มีอำนาจใดเลยที่มิได้มาจากพระเจ้าและผู้ที่มีอำนาจนั้นพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้นผมก็เลยบอกกับสมาชิกที่โบสถ์ว่าในโบสถ์ไม่มีใครไล่ผมออกจากโบสถ์ได้ผมจะไล่ตัวเองออกจากโบสถ์ผมก็บอกว่าคุณไล่ผมออกจากโบสถ์ไม่ได้แต่ที่ไม่เหมือนกันนะผมเลยบอกว่าผมพูดถึงตัวเองนะพี่น้องจะยังไงพี่น้องไปว่ากันเองนะผมไม่รู้เราเป็นยังไงบ้างนะฮะผมก็เลยบอกว่าในคริสตจักรเนี่ยหมายว่าเราทำตามพระคัมภีร์เพราะว่าผู้รับใช้ไม่ได้อยู่ในโบสถ์เป็นเจ้าพ่อและเราไม่ควรทำตัวเป็นเจ้าพ่อเราคือผู้รับใช้เรามาเพื่อเซิร์ฟสปิริตเราคือเซิร์ฟเราจะรับใช้แต่เราไม่ได้เซิร์ฟแบบที่คุณคิดเซิร์ฟที่คุณคิดแบบคือแบบคอยปฏิบัติเราคอยช่วยเราคอยอะไรต่างเราโอเคผมเซิร์ฟตอนนั้นด้วยแต่ว่าผมเซิร์ฟคืออะไรเซิร์ฟเพื่อเพอร์สของพระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้าคืออะไรคือให้เทรนคุณผมเซิร์ฟพระเจ้าโดยการเตรียมพวกคุณให้รับใช้พระเจ้าเป็นแล้วผมจะพยายามเต็มที่ให้ดีที่สุดที่ทำได้เพื่อจะช่วยคุณรับใช้พระเจ้าเป็นแล้วถ้าเกิดผมช่วยคุณรับใช้พระเจ้าไม่ได้ผมก็ถือว่าบกพร่องในหน้าที่เพราะหน้าที่ผมต้องช่วยคุณรับใช้ได้เพราะถ้าเกิดคุณรับใช้ไม่ได้ในที่สุดคุณก็จะไม่ได้ใช้ศักยภาพในที่สุดคุณก็จะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระเจ้าใช่ไหมเพราะว่าเรารอดโดยพระคุณและความเชื่อแต่เวลาเราได้รับบำเหน็จเพราะการทำดีของเราแล้วน่าจะมีคริสเตียนหลายคนรอดไปสวรรค์จริงแต่ว่าจะไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าคุณไม่ได้จากที่เราเองรับใช้พระเจ้าเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้นำคืออะไรเราก็จะช่วยในการเซิร์ฟเหล่านี้ในการเทรนคนแล้วในความคิดผมก็เลยบอกพี่น้องว่าผมมาอยู่ที่คริสตจักรนะครับผมพระเจ้าแต่งตั้งให้มาเป็นศีบาลผมตระหนักถึง authority ของผมมาตลอดเวลาแต่ผมจะไม่ abuse authority ผมนะเด็ดขาด
เรื่องเงินเมื่อผมโปร่งใสมากในครอบครัวเราเคลียร์เรื่องการเงินเราจับเงินเป็นเงินระบบเรามีเงินหมุนเยอะนะระดับหนึ่งแต่ว่าไม่มีใครมาเบรมผมในเรื่องการเงินเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ abuse authority ของเราโดยที่เอาหน้าที่มาแล้วก็มาเอาดังใจต่างๆผมบอกผมตั้งเงินเดือนตัวเองก็ได้ผมจะตั้งเป็นแสนก็ตั้งได้นะแต่ผมไม่ทำเพราะว่าผมซับมิตกับพวกคุณเรื่องนี้แต่ผมจะตั้งเงินเดือนคนอื่นทั้งหมดยกเว้นเราไม่ตั้งให้กับตัวเองเพราะว่าพวกคุณโอเคพวกคุณว่าไงว่าตามกันนะแล้วผมจะไม่มีการอะไรมากมายผมบอกผมซับมิตกับคุณเรื่องนี้เพื่อคุณจะไม่เบรมบอกว่าผมจะเอาใช้สิทธิอำนาจเพื่อจะเอาเรื่องเงินคุณจะตำหนิเรื่องเงินไม่ได้เลยนะอันหมายความว่าด้วยทีนี้เวลาเราลีดเราก็เลยลีดบนพื้นฐานที่ว่าพระเจ้าแต่งตั้งเราแล้วที่ผมสนใจมากๆคือผมสนใจนิมิตของพระเจ้ามากกว่าทำไงประเทศไทยจะเปลี่ยนทำไงคนไทยจะมารู้จักพระเจ้ามากขึ้นทำไมคนใน LA คนไทยใน LA คนไทยในแคลิฟอร์เนียจะหันมารู้จักกับพระเจ้าหรืออีกหน่อยอาจจะไม่ใช่ว่าคนไทยก็ได้อาจจะเป็นคนอื่นๆก็ได้ที่งานของพระเจ้าอาจจะขยายแล้วอาจจะอยู่ที่นี่เป็นพรกับพวกฝรั่งเป็นพรกับพวกแม็กก็ได้เป็นพรกับพวกนะอะไรก็ว่าไปนะเราทำได้ใช่ไหมแต่ว่าเราจะต้องมีลีดเดอร์แต่เมื่อมีลีดเดอร์ปั๊บเราจะไม่ต้องมีการเชื่อฟังเขาทำไมเราต้องเชื่อฟังเพราะว่าพระเจ้าแต่งตั้งเขามาพี่น้องที่รักผมคุณต้องพูดได้ก่อนคำนี้ว่าพระเจ้าแต่งตั้งใครมาดูแลถ้าตอบตัวเองไม่ได้ก็คือว่าน่าสงสารเพราะตรงนี้ไม่รู้อยู่บ้านนี่ใครเป็นผู้ปกครองเมื่ออยู่บ้านลูกยังวิ่งออกมาพ่อแม่อะไรไปแล้วอยู่พ่อแม่แล้วรู้มันเป็นยังไงบ้างก็อยู่โบสถ์ตัวลงใครทุกคนเป็นศิษยาพิบาลเสียงผมเป็นสวกันหมดเลยสวตัวจริงมันก็เลยลำบากหน่อยเข้าใจไหมนั้นประเด็นคือว่าเราต้องรู้ตัวว่าพระเจ้าเรียกมาเราในบทบาทอะไรนะในคริสตจักรมีสวได้คนเดียวนะเพราะอะไรที่มีหัวหลายๆหัวเนี่ยไม่ใช่คนนะมันจะดูแปลกๆไปหน่อยนึงนะครับถ้ามันมีหลายๆหัวมากนะแต่ผมพูดในบริบทในหลักการนะฮะก็ไม่ได้มีการเจตนาจะไปพูดอะไรที่ไม่ดีเชิงลบนะกับอะไรทั้งสิ้นผมก็แค่บอกให้ชัดเจนว่าโอเคโดยหลักการพระคัมภีร์เนี่ยคือไม่มีอำนาจใดที่เราเห็นเนี่ยไม่ได้มาจากพระเจ้าและคนที่ทรงอำนาจนั้นพระเจ้าแต่งตั้งขึ้นไม่ด้วยอย่างนี้เนี่ยด้วยนี้มีคนถามบอกว่าแล้วประเทศไทยเป็นไงบ้างผมบอกผมอธิษฐานเบอร์อภิสิทธิ์ครับผมถามว่าสีเหลืองสีแดงผมไม่มีสีผมสีพระเยซูสีเดียวแล้วผมไม่ได้บอกเลยผมสีอะไรผมบอกผมอธิษฐานแบบผู้นำเขาจะทำดีทำไม่ดีหน้าที่ผมคืออธิษฐานนะครับแล้วเราบอกที่โบสถ์ทั้งโบสถ์นะบอกห้ามเอาการเมืองเข้ามาในคริสตจักรห้ามคุยเรื่องสีเพราะว่าผมไม่ต้องการคุณอยู่สีไหนผมต้องการคุณรู้ว่ามันมีสอนยังไงแล้วคุณตามมันผีหน้าที่ของเราเนี่ยมันมีอะไรอธิษฐานเพื่อรัฐบาลเราต้องไม่ปฏิเสธว่ารัฐบาลที่เรามีปัจจุบันนี้พระเจ้าแต่งตั้งให้มาดูแลเราจะให้พี่น้องถ้าสมัยก่อนนะพี่น้องพระเยซูยังบอกเลยของซีซ่าให้กับซีซ่าของพระเจ้ากับพระเจ้าพระเยซูเคารพ authority พระเยซูไม่บอกไม่ต้องให้นะฮะเพราะว่ามันปกครองพวกเรานะเป็นยิวแล้วถูกเขามาปกครองแต่ว่ารัฐบาลของพระเป็นเมืองขึ้นเขาพระเยซูไม่ได้สอนให้กระด้างกระเดื่องเพราะนั้นรัฐบาลไม่ใช่ว่ารัฐบาลดีนะตอนนั้นและยุคของเลิกพระมีตอนนี้เขียนมาสมัยเนโรเนื่องเราเป็นจักรพรรดิยอดแย่ใช่ไหมแต่ว่าเปาโลเวลาเขียนมาบอกให้เราเคารพให้เกียรติแม้กระทั่งไม่ดีพระเจ้าแต่งตั้งเรามาแล้วบางครั้งพระเจ้านะมีเหตุผลของพระองค์ในการตั้งคนให้มาอยู่ในแต่ละจังหวะแต่ละช่วงเวลาทั้งหน้าที่เราคืออะไรที่เราต้องเข้าใจพระคัมภีร์ว่าสอนอะไรนะฮะแล้วเมื่อเราเข้าใจหลักการพระคัมภีร์เราก็จะปฏิบัติตัวถูกว่าเมื่อเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นเราควรจะทำยังไงนะฮะเพราะหลักการพระคัมภีร์มันชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นยังไงบ้างดังนั้นตอนนี้โดยหลักการแล้วเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าไม่มีอำนาจใดเลยที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าและผู้ทรงอำนาจนั้นพระเจ้าแต่งตั้งขึ้นเหตุฉะนั้นผู้ที่ขัดขืนอำนาจนั้นก็ขัดขืนผู้ซึ่งพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้นและผู้ที่ขัดขืนนั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วนะพี่น้องลูกเวลาขัดขืนกับพ่อแม่ลูกก็ไม่ได้พรลูกน้องขัดขืนกับบอสก็ไม่ได้พรไม่ได้ขึ้นเงินเดือนแล้วอยู่ขับรถอยู่เราไม่ฟังตำรวจนะโดนปรับถูกลงโทษทำนองเดียวกันแล้วอยู่ในคริสตจักรเราเห็นงานของพระเจ้าเจริญแล้วไม่ฟังเสียงผู้นำดื้อแพ่งตลอดเวลาหรือไปซ้ายไปขวาตลอดเวลาผมว่าผลที่เกิดขึ้นคืออะไรคริสตจักรทั้งคริสตจักรจะไม่ได้รับพระพรแล้วก็ท่อนกระแท่นเราขึ้นไปข้างหน้าไม่ได้นะทีนี้เราจะคุยเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้าเราจะขับเคลื่อนไปยังไงเราจะนำคนมารู้จักกับพระเจ้าไงเรามานั่งแก้ปัญหากันเองนะฮะเราไม่สามารถจะไปแก้ปัญหาใครได้เพราะเราเองมีปัญหากันอยู่เลยเราจำเป็นต้องฟังเหมือนกับการปกครองของพระเจ้าเราจะปกครองแบบไหนนะ
แล้วการปกครองมันชัดนะอย่างในโรงเรียนก็มีครูใหญ่มีต่างๆนะก็เป็นเรื่องธรรมดา